วัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมช่องวัฒนาวัฒน์นะครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับวันใกล้หวยออกแล้วนะครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับพรำๆนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับนี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ครับ